น้องครับมาเบิ่งพลังเรือลากครับเรือลากกับเรือยนต์ครับเบิ่งครับนี่ขางเรือครับนี่ครับข้างใต้นี่เป็นใบพัดขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับแต่แรงมหาศาลครับอันนี้ยังว่าออกแรงเต็มที่ด้วยครับเนี่ยหลังจากลากเรือไปประมงไปส่งทะเลแล้วเขาก็กลับครับลงนั่งนวดครับผมลงจนที่ลอยมากหากินปลาตามหลังเรือนะครับสังเกตดีๆครับผมครับในกล้องอาจจะไม่เห็นครับผมเห็นมันโฉบลงโฉบจิ้มปลาครับเห็นปลาติดปากขึ้นมาเลยครับสายตาดีขนาดครับผมบรรยากาศปากอ่าวปัตตานีครับผมครับเรือผมมองลอยลำครับก็จังหวะเขาไปในท่าเรือครับผมเขากำลังติดพานเรือลำประมงอีกลำหนึ่งครับผมครับคาดว่าสิแซงขึ้นนาครับผมครับเรือประมงถึงกลับจากหาปลาร้ายนักก็เลยซาครับผมต้องเอาเรือเบาครับนี่คือปากอ่าวปัตตานีครับผมปากอ่าวปัตตานีหรือปากน้ำปัตตานีครับกำลังสีแซงเรือประมงแล้วครับแซงแล้วครับผมแซงเรือสักประเสริฐครับนี่แหละครับเรียกว่าพลังเรือหลากเรือโยงแซงเรือประมงครับพอมันมาเรือเข้านั่นนะครับเรือเขามันมีบนหนักครับเรือประมงมันมีแต่ปลาครับ
นี่ตอนนี้เขาปากน้ำปัตตานีพอดีครับเขตสิ้นสุดของแม่น้ำปัตตานีครับลงสู่ทะเลอ่าวไทยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจะได้นำบรรยากาศดีๆของการทำมาหากินทำการประมงปัตตานีให้พี่น้องได้รับชมต่อไปครับสวัสดีครับ